อ่าเรือนข้างหน้านี่แหละ เร็วผู้ตายเป็นใคร ผู้ตายชื่อฉินหวัน เป็นน้องชายรวบอุทธรของราชบัณฑิตฉินซูที่นี่คือเรือนรับรองของตระกูลฉิน ไม่งั้นเราคงไม่มาขอความช่วยเหลือจากศาลตาหลี ราชบัณฑิตคืออะไรอะ คือขุนนางที่ดูแลสำนักบัณฑิตหลวง ขุนนางใหญ่นะสิ ใครเป็นคนพบศพ อ๋อแมวน่ะชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ ได้ยินเสียงแมวร้อง ตอนที่ฟ้าสาง กี่โมงแล้วแมวมาจากไหนเนี่ย เป็นการปล้นเหรอ เรื่องนั้นแปลกมาก ศพก็ตายอย่างประหลาด อยู่ข้างในเหรอ ใช่ ที่เกิดเหตุนี่คงต้องรบกวนศาลตาหลีแล้ว อ๋อ อ่าม ขอบคุณ ระวังนะ เฮ้ย นั่นคนชนะสูตรของศาลต้าลี่นี่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าไม่เห็นเขาเลย เราไปลึกลับที่สุดในศาลต้าหลี อย่าถามว่าเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ และไม่ต้องสนว่าเขาไปตอนไหน แต่ตอนต้องการเขาจะอยู่ แมวตัวนี้ดูดเลือดคน คงเป็นแมวจรจัดแถวนี้ เอ๊ะ ถูกกลิ่นคาวดึงดูด เลยทำให้คนเจอศพ ข้าขอออกไปเดี๋ยว เอ้ย ขอโทษขอโทษ เอ้ยอ่ะเราหัวหน้า ที่คอมีรอยรัดชัดเจน แต่ไม่ถึงแก่ชีวิต สาเหตุการตาย มีแผลจากมีดที่หน้าอก เวลาที่ตายน่าจะไม่เกิน1 วัน รองหัวหน้าสร้างกวน ตามข้ามาทำไม อ๋อนี่คือขี้ผึ้งใบปั้วเหอทานนิดหน่อยจะได้สดชื่น ได้ขอบใจ เหล้านี่ นี่เป็นกลิ่นอะไรเนี่ย ผงยา5 สี ก่อนตาย เขาเสพผงยา5 สี ผงยา5 สีเหรอ หวังชี สุนเป้า ออกไปถามเรื่องผู้ตายกับชาวบ้านแถวนี้ ขอรับ ขอรับ รองหัวหน้า ดูสิ
เราหัวหน้า เจอบางอย่าง ไป โอ้ยอะไรเอา ทางนี้ อะไรขึ้น มีอะไรกันนะ มีอะไร มีคนเหยียบหีบข้ามกำแพง อาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ เป็นไงบ้าง เราไปสอบถามมาแล้ว ฉินหวันดูจะเป็นคนสันโดษ ไม่ค่อยมีใครได้เจอเขา และไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นน้องของราชบัณฑิตด้วย แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่แปลก ตอกเซิงผิงอยู่ในย่านที่เงียบเหงาแล้วก็เปลี่ยวตระกูลฉินมีชื่อเสียงจากฐานะของเขา แล้วฉินหวันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ตามที่รองเจ้ากรมอาญาว่า ฉินหวันทำวงตระกูลเสื่อมเสียสำนักบัณฑิตหลวงเลยไล่ออก จนฉินซูยังไล่ออกจากบ้าน ในตระกูลขุนนางถูกไล่จากบ้านก็เท่ากับเนรเทศ ฉินหวันทำอะไรผิดกันแน่นะ ได้ยินว่าเกี่ยวข้องกับผงยา5 สี ฉินหวันน่าจะเสพยาจนสติเลอะเลือน เลยถูกไล่ เดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่งแล้วผงยา5 สีคืออะไรอะ ผงยา5 สี เคยได้ยินเรื่องหลอมยาไหม หลอมยาเหรอ อ๋อ เคยได้ยิน ยาเซียนวิเศษไง แบบกินแล้วกลายเป็นเซียนได้นะ โลกนี้มีเทพเซียนจริง ๆ ที่ไหนกัน แต่มีนักพรตที่งมงายเรื่องเทพเซียนอยู่จริง ใช้ธาตุวัตถุมาล่อเพื่อว่าจะหลอมยาได้ เพราะหลอมไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยเกิดผงยา5 สีขึ้น ที่เรียกผงยา5 สีก็คือชื่อเรียกรวมๆ มันผสมขึ้นจากพวกธาตุวัตถุที่มีฤทธิ์ร้อน ประกอบด้วยกรรมฐานแดงแร่ชาติและยาแรง หลังจากเสพแล้วจะมีชีวิตชีวาบรรลุมิติลึกลับ เห็นแดนเทพเซียน แต่มันก็แค่เรื่องหลอกลวง การบรรลุมิติลึกลับ เป็นแค่ภาพดวงตาหลังถูกพิษ แต่ว่าแร่ชาติกับกรรมฐานต่างก็เป็นยาพิษ คนจะกินได้ยังไง ใช่เหล้าก็เป็นยาพิษนี่ แต่ก็ยังมีคนชอบดื่ม เฮ้ยเลิกแล้วเลิกแล้ว ไอ้นี่เฮ้ยระวัง เฮ้ยสุนเป้าเป็นอะไรไหม โอ้ ไม่ใช่แค่นั้น อาจเพราะมีเรื่องเทพเซียนมาประกอบ ปี 2 ปีนี้ผงยา5 สีเลยเป็นที่นิยม จนกลายเป็นกระแส หลายคนต้องเสียคนเพราะมัน อย่างนั้น ฉินหวันก็เป็นลูกล้างผลาญนะสิ ราชบัณฑิตฉินซู ดูแลสำนักบัณฑิตหลวงปกครองอย่างรอบคอบทำไมถึงมีน้องแบบนี้ได้ เจ้าพูดอ้อมไปอ้อมมาไม่ตรงประเด็น ซึ่งก็คือรอยเท้าพวกนี้ นี่เป็นคดีฆาตกรรม อีกอย่างฆาตกรก็ปีนกำแพงไป เป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่ทิ้งรอยเท้าไว้ เขานั่นแหละ คือกุญแจสำคัญ รองสร้างกวนพูดถูก ท่านมีข้อเสนอแนะไหม ข้าย่อมมีแนวทาง แต่ท่านว่ามาก่อนก็ได้ ข้าแนะนำว่า ให้ตรวจสอบน้ำแข็งก่อน น้ำแข็งเหรอ ผงยา5 สีแรงมาก ต้องสลายฤทธิ์ยา ไม่อย่างนั้น หัวใจจะร้อนเหมือนถูกแผดเผา และคนที่เสพบ่อยๆ ผิวจะบอบบางมาก ใส่ได้แค่ชุดเก่าชุดใหม่ไม่ได้ ศพที่พวกเราเห็นเมื่อกี้ก็ด้วย ค่อยถอดชุดปลดเข็มขัดเพราะอย่างนี้ และถ้าจะบรรเทาฤทธิ์ยา ก็มักจะนอนเตียงเย็นๆ กินอาหารเย็นๆ กับ เหล้าเย็น ใช่เหล้าเย็นๆ ข้าถึงแนะว่าให้ตรวจสอบน้ำแข็งก่อน อีกอย่าง น้ำแข็งรักษายาก ยังไงก็ต้องละลาย ดังนั้นคนที่เหยียบหีบนี่เข้าห้อง ก็อาจเป็นคนส่งน้ำแข็ง ส่งน้ำแข็งเหรอ ใต้หีบนี่เปียกชุ่มเลย น้ำแข็งคงจะละลายมา1 คืนแล้ว เอาล่ะ ในเมื่อมีเบาะแสแล้ว จะชักช้าไม่ได้ไปสืบกันเถอะ ถ้าเราเจอเขาก็อาจรู้คำตอบ ได้กันแบ่งเป็น2 ฝั่ง เชิญเสือไปกับข้า คนที่เหลือให้รองหัวหน้าสร้างกวนสั่งการ ได้เลย งั้นฝั่งข้าจะเริ่มตรวจสอบน้ำแข็งนะ ได้ข้าจะไปจวนตระกูลฉิน หวังว่าจะได้เบาะแสใหม่ ไป ได้ ไปเถอะ มา มาสดๆกัน อ้าว ไปดูก่อนมา อ้าวใต้เท้าทั้งสอง แวะมาซื้อน้ำแข็งเลยขอรับ ข้าไม่ได้มาซื้อ มาสืบอะไร อ๋ นะ อไม่เรื่องอะไรใต้เท้าถามมาได้เลย คนมาซื้อน้ำแข็งมีบันทึกไว้ไหม เมื่อวานที่บ้านของตระกูลฉินได้ไปส่งไหม คนแส่ฉิน ไม่ทราบว่ากี่โมงเลยขอรับ ประมาณยามอู่ ไม่มี เมื่อวานหลังเที่ยงไป ที่ร้านก็ปิดแล้วล่ะขอ ๆ รับ เท่าแก อ่ะ เท่าแกคือน้ำแข็งวันนี้จะมีคนมาเอาไหม เฮ้ย ดูท่าวันนี้คงไม่มีใครมารับอ่ะนะน่าเสียดาย ล้างไปเถอะ อ่ะ ไป ขอรับ ช้าก่อน เดี๋ยวก่อนขอรับข้าถามอีกหน่อย เท่าแก่ พื้นน้ำแข็งนี่อะไรเหรอ
เฮ้ยเรียนใต้เท้า น้ำแข็งร้านค้าขายยกห้อง ห้องนี้พอเปิดแล้วก็ต้องขายให้หมด ไม่งั้น หากเสร็จเหลือๆก็จะละลายหมดอ่ะเพราะงั้นคนที่อยากจะซื้อก็ต้องจองเอาไว้ พอรวมได้ครบห้องดึงถึงจะเปิดห้องเอาน้ำแข็งออกมา แต่ว่านะนี่ก็แค่ส่วนใหญ่ก็จะมีบางส่วนที่เหลืออยู่เปื้อนทรายเปื้อนหญ้าก็คือพื้นน้ำแข็ง ได้ยินคนงานบอกว่าจะมีคนมารับพื้นน้ำแข็ง พื้นน้ำแข็งน่ะขายถูกหน่อยก็ได้แล้วพอได้กำไรมา งั้น บ้าง เมื่อวานมีใครรับพื้นน้ำแข็งไหม มีนะช่างทำร่มที่ชื่อตู้เฉิ ช่าง ม ทำร่ม ช่างทำร่มใช้น้ำแข็งทำอะไร เออนี่ใต้เท้าเขาน่ะเป็นพวกเสพยา ยา ผงยา5 สีนะครับ ขอบคุณเท่าแก่ ขอบคุณอาจารย์ เฮ้ยเขา ใต้เท้าทั้งสอง ใต้เท้าข้าเชิญท่าน ได้เท้าฉิน คารวะใต้เท้าฉิน รองหัวหน้าหลี มาเพราะเรื่องของฉินหวันเหรอ โปรดหักห้ามใจ ไม่ต้องหักข้ามใจหรอก ฉินหวันถูกขับออกจากตระกูลแล้ว ไม่เกี่ยวกับตระกูลข้า ไม่นับเป็นคนตระกูลฉิน เขาอยู่ข้างนอก ไปก่อเรื่องอะไรทำเรื่องเลวร้ายจนต้องตาย ล้วนเป็นเรื่องของเขา เชิญสืบได้เต็มที่ แต่ทางข้าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ถ้าอย่างนี้ ยังมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว มีค่อยมารบกวน ลุงอู ขอรับ ใต้เท้าทั้งสอง เชิญ ไม่ส่งนะ เชิญ ลุงอู สีหน้าดูไม่ดี มีเรื่องในใจหรือเปล่า ไม่มีขอรับ สารต้าหลี่มาเพราะ เรื่องของคุณชายรองฉิน งั้นรู้ไหมว่าคุณชายรองถูกใครเขาทำร้าย ตรวจสอบอยู่ เอ๊ะ ถ้าลุงสะดวก ขอคุยด้วยหน่อย ที่นี่เงียบสงบใต้เท้าอยากถามอะไรเชิญว่ามาได้เลย แต่ว่าข้าน้อยยังมีงานในจวนที่ต้องจัดการ ไม่ต้องห่วง ไม่นานนักหรอกพวกเราแค่อยากรู้ว่า ปกติคุณชายรองฉินเป็นยังไงทำไมถูกขับออกจากจวน คุณชายรองข้าเห็นเขามาตั้งแต่เล็กนะใครจะคิดว่า
ไต่เท้าของข้าอยากให้คุณชายรองประสบความสำเร็จ แต่คุณชายรองตั้งแต่เล็กเป็นคนหัวอ่อน ไม่ชอบศึกษารักแต่เล่นดนตรี เพื่อให้เขามีความก้าวหน้าไต่เท้าข้าเลยอาจจะเข้มงวดไปบ้าง แต่ว่ายิ่งเข้มงวด คุณชายรองก็ยิ่งกลัว ก็ยิ่งถดถอย ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนที่ไม่เอาไหน แต่กลับมีปัญหาพูดติดขัดอีก อะไรคือติดขัด ก็คือติดอ่าง อ๋อ พอเป็นอย่างนี้ก็ยิ่งน่าอับอายไปใหญ่ไต่เท้าของข้าเลยค่อยๆถอดใจ ปล่อยผ่านไป แต่ต่อมามีอยู่ช่วงหนึ่ง คุณชายรองจู่ๆก็ดีขึ้นมาดูมีชีวิตชีวาตำราก็อ่านแล้วเข้าใจ ทุกคนต่างคิดว่าครั้งนี้คุณชายรองคิดได้แล้วไต่เท้าก็ปลื้มใจ ส่งเสริมคุณชายรองเข้าสำนักบัณฑิตหลวง ทั้งยังขอให้หงหลูซื่อเป็นผู้แนะนำให้พาคุณชายรองไปเยือนถึงบ้าน แต่หลังจากไปได้ไม่นานไต่เท้าก็ไล่คุณชายรองออกจากจวนบอกว่าคุณชายรอง ตอนอยู่จวนคนอื่นทำเรื่องน่าอาย เพราะเสพยาเกินขนาด ตอนนี้ไต่เท้าถึงได้รู้ว่าคุณชายรองแอบเสพผงยา5 สีมานานแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดก่อนหน้านี้ล้วนเกิดจากการเสพยาไต่เท้าข้าเป็นถึงราชบัณฑิต ดูแลสำนักบัณฑิตหลวง คุณธรรมถือเป็นหน้าตา ในบ้านกลับเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นก็เลยเฮ้ย ในตอนนั้นเกิดเรื่องน่าอายอะไร เรื่องนี้ข้าน้อยก็ไม่ทราบ หลังจากคุณชายรองถูกขับออกไป ท่านได้เจอเขาไหม ข้าแอบไปพบเขาอยู่หลายครั้ง น่าสงสารไม่ว่ายังไง คุณชายรองก็เกิดในตระกูลใหญ่ ตั้งแต่เด็กไม่เคยต้องมีเรื่องให้กังวล แต่หลังจากถูกไล่ออกจากจวน ก็อาศัยอยู่เรือนนอกที่รกร้าง ไม่มีใครคอยปรนนิบัติ ไม่ว่าตรงไหนก็ดูไม่ได้ ตกอับถึงที่สุด ยิ่งไม่มีครอบครัวคอยบังคับ ก็ยิ่งเตลิดกันไปใหญ่นิสัยเสพยาก็ไม่เปลี่ยน พูดให้แรงหน่อย ก็เรียกได้ว่าเป็นคนบ้าเลย ใครอ่ะ คุณชายร้องข้าเองข้ามาเยี่ยมท่าน คุณชายร้อง คุณชายเหรอ เจ้าเรียกข้า ข้าคู่ควรเหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คุณชายยังเสพยาอยู่อีกเหรอ เลิกเสพได้แล้วมันไม่ดีกับร่างกาย ใส่หัวไปเลย โอ้ ไม่ต้องสนใจข้า ใส่หัวไป คุณชาย คุณชาย ใส่หัวไป น่าเสียดาย คุณชายรองทำยังไงก็เลิกยาไม่ได้ ไม่งั้น บางทีใต้เท้าข้าอาจจะให้เขากลับมา ก็ไม่ถึงกับว่าต้องมาตายอย่างอนาถ ใครนะ ใครเฮ้ยอะไรกันเนี่ย ไม่จับคนดันกระโจนใส่ข้า ข้ากลัวท่านทำร้ายผู้บริสุท ผู้ ธิ์ บริสุทธิ์อะไรพูดไม่เป็นก็อย่าพูด ฮะ ผิดอีกแล้วเหรอ เห็นอะไรเล่ารีบไปเลย ไปตามพลของหน่วยหมิงจิ้งมา เออ เงยหน้าขึ้นมา ขายหน้าไหมถามว่าขายหน้าไหมขายหน้าคนของศาลไหม ข้า อ้าปากทำไมจะพูดอะไรกัน อาลีบาบาน่าสงสารชะมัด อย่ามัวสนใจเรื่องคนอื่นเลย ขอรับ ตัวคนผู้นี้ไม่มีแผลภายนอก เพียงแต่
ที่หลังกับเอวมีแผลเก่า เอ็นกระดูกทั้งสองมือไร้เรี่ยวแรงข้าพบผงยา5 สีที่มุมปากของเขา ลักษณะเหมือนกับศพคราวก่อนเลย จึงสันนิษฐานเบื้องต้น ว่าถูกพิษจนตาย ขอดูรอบๆหน่อย ไม้จันทร์หืมอิ๊ชรองหัวหน้าแต่เท้ารองเท้าของตู้เฉิงเหมือนที่พบในที่เกิดเหตุของฉินหวัน แล้วหีบใบนี้ หีบนี่ดูก็รู้ไม่ใช่ของตู้เฉิง ช่างทำร่ม จะใช้กล่องไม้จันทร์มาใส่ของได้ยังไง ดังนั้นคืนนั้นตู้เฉิงฉวยโอกาสตอนส่งน้ำแข็งเข้าประตูของฉินหวันฆ่าคนชิงทรัพย์ แต่ว่าคนที่โจมตีรองหัวหน้ากับอาลีบาบาเป็นใครกัน ตอนนั้นตู้เฉิงก็ตายไปแล้ว บนตัวตู้เฉิงแทบไม่มีรอยแผล แสดงว่าไม่ได้ถูกฆ่า อีกอย่างตอนตายก็วาดร่มอยู่ แสดงว่าไม่ได้ป้องกัน คนที่อยู่ในห้องคงจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดฆ่าฉินหวัน ข้าจะมาถึงหลังตู้เฉิงตาย เรื่องนี้ไม่สอดคล้อง ขอโทษ ต้องโทษข้าทำผิดมหันต์หากไม่ใช่เพราะข้าคนผู้นั้นอาจถูกจับแล้ว รองหัวหน้า ตู้เฉิงเป็นคนของสำนักศิลป์ ขอรับ สำนักศิลป์ ดูสิ ช่างในสำนักศิลป์ฝีมือดี ตู้เฉิงเป็นช่างทำร่ม เกี่ยวอะไรกับสำนักศิลป์ ข้าเห็นภาพที่เขาวาดก่อนตาย ฝีมือไม่ธรรมดา มีพลังอย่างมาก เลยสงสัย คาดไม่ผิดเจอบันทึกของตู้เฉิงในบันทึกของสำนักศิลป์บอกว่าหลายปีก่อน ตู้เฉิงวาดภาพฝาผนัง ไม่ระวังตกลงมา บาดเจ็บหลังกับเอว มือทั้งสองก็พิการ ไม่มีแรงวาดภาพ จึงถูกขับจากสำนัก ข้าเห็นภาพบนร่มในร้านของเขาล้วนไร้กำลังมืดมนห่อเหี่ยว สอดคล้องกับที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าภาพที่เขาวาดก่อนตาย กลับต่างโดยสิ้นเชิง ดีกว่าก่อนบาดเจ็บซะอีก ไงเป็นงี้ล่ะ ข้าสงสัยว่าเสพผงยา5 สีมากเกินไป เสพมากไปก็มีเหตุผล แต่ผงยา5 สีมีฤทธิ์แบบนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ ช่วยทำให้กระปี้กระเป๋าได้ แต่รักษาอาการพิการได้ด้วย นี่ไม่ใช่ยาเซียนวิเศษเหรอ ไม่ว่าจะเป็นเพราะผงยา5 สีไหม สิ่งหนึ่งที่รู้ก็คือ คนที่มือไร้กำลังทำให้บนตัวของฉินหวันเกิดแผลเป็นแบบนั้นไม่ได้ พูดแบบนี้แสดงว่ามีพวก รองหัวหน้าสร้างกวนในหีบมีใบกู้ยืม ฉินหวันยืมเงินคนอื่น แต่ยืมเงินก็ต้องค้ำประกัน ใครค้ำประกันให้ ผ้าผืนนี้ใช้เพื่อรักษาสายพินพ่อบ้านตระกูลฉินบอก ฉินหวันดีดพินเป็นงานอดิเรก ผ้าเช็ดพินอยู่นี่ แล้วพินล่ะ ฉินหวันชอบดีดพิน ตอนที่ไปสำนักบัณฑิตหลวง บัณฑิตผู้หนึ่งก็พูดเรื่องนี้ งั้นคนที่ปล่อยกู้ก็น่าสงสัยมาก หากพินนี้มีค่ามากแล้วก็ เป็นไปได้ว่าคนที่ปล่อยกู้เห็นแก่เงิน แถมยังร่วมมือกับตู้เฉิงฆ่าคนชิงทรัพย์ข้าจะไปสืบ ไม่ต้องตามมาก็เจ้านั่นแหละ ข้าโอ๊ย โถ ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ไปสิ ไปสิ แต่รองหัวหน้าสร้างกวนไม่ให้ใครตาม รีบไปหมายถึงหูซื่อ อาลีบาบา ไม่ไปตอนนี้จะรอถึงเมื่อไหร่ รองหัวหน้าออกคำสั่งแล้วเร็วเข้าสิ มีเหตุผล ไปสิเร็วๆรีบไป
นกจุยจิวขันเรียกคู่อยู่บนเกาะแก่งกลางแม่น้ำหมายความว่าแบบนี้เหรอ เอ้าจริงสิ รองหัวหน้า อ๋อ บัณฑิตผู้นั้นบอกว่าหากอยากรู้เรื่องฉินหวันมากกว่านี้ ให้ไปหาหงหลูซื่อ เราจะไปสืบเลย ได้ไปเถอะ ขอรับ ท่านปิง เราจะไปสืบอะไรอะ ปัวยาโบกสะบัด จงชีหยุดรับฟัง อะไรทำไมถึงท่องกลอนล่ะ ไม่ใช่ตระกูลของฉินหวันเข้มงวด งานอดิเรกของเขาคือการดีดพินแล้วเขาดีดให้ใครฟังล่ะ ท่านหมายความว่า ยังมีอีกเรื่องที่จวนตระกูลฉินพ่อบ้านบอกว่า ตั้งแต่ฉินหวันถูกขับจากจวน ก็อยู่ในที่ที่เปลี่ยว แต่คราวก่อนที่ไปดู เรือนเล็กๆ นั่น ดูแล้วเคยมีชีวิตชีวา คนเสพยาที่ถูกขับจากจวน จะคิดดูแลเรือนเหรอไม่มีเหตุผลเลย แล้วเรื่องนี้อีก ยาผง5 สีที่เหลือ เหมือนในที่เกิดเหตุของฉินหวัน นี่ หากอยากจะเข้าใจเรื่องนี้ ต้องไปหาคนคนหนึ่ง ใต้เท้าที่เรามาเพราะอยากถามหน่อยว่า ตอนนั้นใต้เท้าฉินมาหาท่านก็เพื่อให้ท่าน เป็นผู้แนะนำฉินหวันใช่ไหม ใช่ ใต้เท้า เราอยากรู้ว่า วันนั้นตอนที่ไปเยี่ยมเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เรื่องนี้ ขอใต้เท้าโปรดชี้แนะ ก็ได้ จะว่าไป ก็รู้สึกแย่มากจริงๆ วันนั้นใต้เท้าฉินพาฉินหวันมา ปกติแล้วคนมีการสอบเข้าสำนักข้าถามเขาตอบ ทดสอบพวกการบ้าน ทดสอบวิชาความรู้ การจะแนะนำคนเก่ง ก็ต้องดูท่าทางด้วย แต่ฉินหวันผู้นั้นกลับดูประหม่าเป็นพิเศษ อึกอักประโยคเดียวนานกว่าจะพูดได้ กระอักกระอ่วนจริงๆฮ่าสีหน้าของไต่เท้าฉินดูแย่มากๆพอเห็นว่าเขาไม่รู้จริงๆ ก็เลยเลิกถาม แต่ไต่เท้าฉินไม่ปล่อยผ่าน จะให้ฉินหวันนำบทความที่เตรียมไว้ท่องให้ข้าฟัง เห็นเขาแบบนี้ข้าก็พูดไม่ออก แต่พอฉินหวันได้ยินไต่เท้าฉินพูด ก็ออกไปทำสิ่งหนึ่ง ฮะ ทำอะไรเหรอ บอกจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกไป ถ่ายเบ้าเหรอ ไม่ใช่ หลังจากกลับมาชินหวันก็เปลี่ยนเป็นคนละคน มีชีวิตชีวา ไม่หวาดกลัวแล้ว ข้าจะท่อง คล้ายมีคนในหุบเขาลึก สวมชุดใบไม้คาดเถาวัลย์ปากแย้มสวนตาประกาย ข้าเป็นเช่นนี้ท่านชอบหรือไม่ เหลวไหล ที่ข้าให้เจ้าท่อง คืออันนี้เหรอ ฮะ ข้า อยู่ในป่าไผ่ลึก มองไม่เห็นฟ้า เปี่ยมด้วยเพศภัย พื้นที่ว่างเปล่า คนบนเขาขจรกลิ่นตู้รั่ว ดื่มน้ำจากน้ำพุใต้ร่มเงาสน วันนั้น แล้ว เขาท่องบทพูด หลังจากนั้น ภูเขา บทความนั้นท่องได้สับสนวกวน ใครก็ดูออกว่าไม่ปกติ แต่เขากลับไม่รู้ตัวเขาไม่รู้จะจัดการยังไง ตอนนี้เอง ชินหวัน เก็บ3 บุปผางาม บนเทือกเขาก้อนหิน ใต้เท้า เขาเป็นอะไรกันแน่ เขากลั้นไม่อยู่ อ๋อ อะไรนะ กลั้นไม่อยู่ กลั้ เหร น อ ไม่อยู่ หากไม่เกี่ยวกับคดีข้าไม่มีทางพูดออกมาแน่ไต่เท้าฉินกลัวเสียหน้ามากไป อบรมฉินหวันเข้มงวดจนเกินไป เกรงว่ามากจนเป็นผลเสีย ตอนนั้นเขาเสพผงยา5 สีเหรอ พอมาคิดดูก็คงจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเดิมข้าคิดว่าพวกเขาพี่น้องจะคืนดีกันได้ ทำไมถึงพูดเช่นนี้ เฮ้ยเมื่อเดือนกว่าๆฉินหวันมาหาข้า แล้วตอนที่เขามาหาท่านเป็นยังไง ก็ดูเป็นปกติดี แม้จะติดอ่างนิดหน่อย แต่ก็ดีขึ้นมากแล้ว แถมบอกว่าเขาไม่ได้เสพยาแล้ว อยากให้ข้าเป็นคนกลาง ช่วยคุยกับไต่เท้าฉิน
จะได้กลับบ้านไวๆข้านะก็ยินดีจะช่วย ถ้าหากเป็นอย่างนั้นสองพี่น้องนี่ ก็เคยเจอกันอีกเหรอ ใช่ แต่ตอนนี้มาคิดดู ใต้เท้าฉินน่าจะไม่ยินยอมให้ฉินหวันกลับบ้าน ได้เบาะแสของคดีแล้ว อะไรนะ ฮะ หืม เจ้าชื่อว่าอะไร ข้าน้อยชื่อโขเนียง ชินหวันจำนำพินกับหลิวเย่าซือที่ปล่อยกู้ เจ้าไทยกลับมา จากนั้นก็ถูกชิงไป ใช่ ตู้เฉิงให้ข้าไปไถ่มา เงินเขาเป็นคนให้ข้า แล้วเจ้ากับตู้เฉิงเป็นอะไรกัน คือว่า เขาเป็น พินนั้นคือพินอะไร ข้าน้อยไม่ทราบ แต่เหมือนจะมีค่ามาก ตู้เฉิงเป็นเพียงช่างทำร่มตกอับ จะมีเงินให้เจ้าไปไถ่พินได้ยังไง ข้าก็ไม่รู้เขาเอาเงินมาจากไหน เขาให้ข้าไปไถ่พิน ข้าก็ทำตาม รู้ไหมว่าตู้เฉิงเสพยา รู้เจ้าค่ะ รู้แล้วทำไมเจ้ายังอยู่กับเขาอีก สตรีอ่อนแออย่างข้า เมื่อพลีกายให้เขาแล้ว จะมีหนทางไหนอีก อีกอย่างคิดว่าเขาจะเปลี่ยนได้ ฝากฝังผิดคนจะไม่เสียเวลาไปช่วยชีวิตหรอกเหรอ โคเนียง เจ้ารู้จักฉินหวันไหม ตู้เฉิงเคยพูดถึง เรื่องของพวกเขาเจ้ารู้แค่ไหน ข้ารู้แค่ว่า ก่อนหน้านี้พวกเขาเหมือนจะเสพยาด้วยกันบ่อย ก่อนหน้านี้เหรอ ๆ ใช่ กับฉินหวันเนี่ยนะ เพราะที่จริงตู้เฉิงไม่มีเงิน มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาประจบฉินหวัน บอกว่าผงยาของฉินหวันดีกว่าบริสุทธิ์กว่า มีการผลิตยาด้วยเหรอ ตู้เฉิงบอกว่าเหมือนผงยาของฉินหวันปรุงขึ้นเองทั้งนั้น ฉินหวันเขาปรุงยา5 สีเองเหรอ ใช่ ตู้เฉิงบอกว่าฉินหวันฝึกใช้ผงยา5 สีกลั่นเป็นยา คิดว่ารักษาโรคของตนได้ จากนั้นล่ะ ต่อมาฉินหวันกับตู้เฉิงก็ค่อยๆห่างกัน เพราะอะไรล่ะ เหมือนจะมีพ่อค้ายาอยากซื้อตำรับยาของฉินหวัน ให้ตู้เฉิงช่วยเจรจา ฉินหวันไม่ยอม ก็เลย ใช่แล้ว พ่อค้ายาคนนี้แน่ ขอไม่สำเร็จก็ร่วมกับตู้เฉิงฆ่าคน แล้วฆ่าตู้เฉิงปิดปาก ถ้าตรวจแผลที่เอวของตู้เฉิงก่อนหน้านี้ก็คือไปเอายากับพ่อค้ายาคนหนึ่งเป็นเซียนใหญ่แท้เจ้า ผงยาแถวตรอกเซิงผิงล้วนมาจากเขา พักพวกอยู่นี่เอง ไปตรวจสอบกันเลย โอ้ยโอ้ย เป็นทะยานขึ้นฟ้าวันนี้กลาย ทราบกวน เสียงข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ บินทะยานขึ้นฟ้าวันนี้กลายเป็นเสียนข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ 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 บินทะยานขึ้นฟ้า เจ้าก็คือเซียนใหญ่เจ้าเหรอ พวกเจ้าเป็นใคร ขัดขวางข้าเชิญเทพยามที่วาการ เทวดาลงมาจุติ ผู้รับสารมาถึงแล้ว ปราบมังกรปราบเสือทั้งวัน ขัดเกลาพลังพราน วันนี้จะบรรลุแล้ว กลายไปเป็นเซียน ผงยา5 สี จับไว้ เฮ้ยเลย ทำไมแรงเยอะอย่างนี้ ยังไม่เป็นเซียนฤทธิ์ยายังไม่พอ เอาใหม่
สุดเป้าออกแรงหน่อยเฮ้ยคิดไม่ถึงว่าคราวนี้รองหัวหน้าสร้างกวนจะได้หน้าไป เป็นไงบ้าง รองหัวหน้าสร้างกวน ชินหวันซ่อนผงยาไว้ในพิน นี่คือผงที่เหลือ ดูเหมือนว่า เขาฆ่าคนเพื่อจะชิงผงยาจริงๆ คงปิดคดีได้แล้ว ทำไม อ๋อ เปล่า คดีนี้คลี่คลายแล้ว เป็นผลงานของรองหัวหน้าสร้างกวน แงอยู่แล้ว ข้าเป็นรองหัวหน้าศาลมาหลายปี เรื่องไขคดีนะจิ๊บจ้อยนัก อ๋อ ท่านปิง คิดอะไรอยู่เหรอ เหมือนจะสมเหตุสมผล แต่รู้สึกว่าขาดอะไรไป ท่านปิงอย่าขยับ อย่าขยับ หืม ท่านดูนี่สิ ดูนี่ สายเคยถูกเปลี่ยน สารต้าหลี ไต้เท้า คดีจบแล้ว เจ้าก็กลับได้แล้ว เจ้าค่ะไต้เท้า กลับไปพักผ่อนให้ดี เป็นหญิงต้องแกร่ง อย่าทำตัวเองลำบาก ข้าน้อยเข้าใจแล้ว ไต้เท้าพูดถูก ไต้เท้า ตอนที่สืบคดี ในเมื่อเห็นพิน แล้วเห็นผู้พินบ้างไหม ผู้พิน ที่เจ้าพูดถึง ใช่นี่ไหม ใช่แล้ว ข้าน้อยทำเองกับมือ ข้าคืนให้เจ้า ขอบคุณไต้เท้า หากไม่ใช่เพราะผู้พิน คงหาเจ้าไม่เจอ และไขคดีไม่ได้ ทำไมพินของฉินหวันถึงมีผู้พินที่เจ้าท อ๋อ ตอนนั้นตู้เฉิงอยากดึงฉินหวันเป็นพวก จึงคิด ใช้สิ่งนี้เอาใจเขา ำสวยมากเลยล่ะ ละลาบละล้วงหน่อย ลวดลายบนผู้พินนี้คืออะไรกัน ดอกตู้รั่วอ๋อข้าน้อยแค่รู้สึกว่ามันสวยเท่านั้นเอง งั้นข้าน้อยขอตัวก่อน ขอบคุณไต้เท้า รักษาตัวด้วย อ้อมาแล้ว ลุงอู อ๋อไต่เท้าทั้งสอง แต่เท้าฉินล่ะ อ๋อไปรายงานตัวที่ว่าการไม่อยู่ที่จวน เอ๊ะนี่ไม่ใช่พินของคุณชายรองเหรอ คดีคลี่คลายแล้ว เราตั้งใจมาแจ้งแต่เท้าฉิน คลี่คลายแล้วแล้วถูกใครทำร้ายเหรอ เรื่องนี้แต่เท้าฉินมาค่อยว่ากัน อ๋อ ขอถามอีกหน่อย พินคันนี้ เคยซ่อมไหม อ๋อเคยซ่อมหลายปีก่อนไต่เท้าของข้าเพื่อไม่ให้คุณชายรองหมกมุ่น เกือบจะทุ่มพินคันนี้ทิ้ง สายมันก็เลยขาด ต่อมาโคเหนียงเป็นคนต่อสายให้ โคเหนียง โคเหนียงไหน เป็นอดีตสาวใช้ในจวนปรนนิบัติคุณชายรองทุกวัน ฝีมือดี เข้าใจดนตรี ต่อมาถูกไต่เท้าของข้าไล่ออกจากจวน มาดูก่อนได้จ้า กันเถอะข้าเหนื่อยแล้ว สวยๆทั้งนั้นนะเข้ามาดูก่อนจ้า พ
อย่าส่งเสียงไต้เท้าข้าไม่อยากทำร้ายท่านรออีกเดี๋ยวเรื่องก็จะจบแล้ว ทำไม ยังขาดอยู่อีกคนหนึ่ง พวกเขาฆ่าฉินหวัน สมควรตาย ไม่ว่ายังไงพูดให้ชัดเจนก่อน อย่าฆ่าคน ไม่มีปัญหาวางใจได้ คิดไม่ตกมาตลอด รู้สึกว่าเบื้องหลังยังมีอีกคน ที่แท้เป็นเจ้า เจ้ารู้จักกับฉินหวันแต่เด็ก เป็นสาวใช้ของเขา ถูกขับออกจากจวน เพราะฉินซูคิดว่าส่งผลต่อการเรียนของฉินหวันทำให้เอาแต่เล่นสนุก นั่นเป็นสิ่งที่ฉินซูคิดไปเอง คุณชายรองแค่รักพิน ไม่ถึงกับติดสนุก เขาตั้งหากไม่ให้คุณชายรองมีอิสระ แล้วฉินหวันเป็นคนยังไงกันแน่ เป็นคนดีมาก ดีดพินได้ดี พูดจาก็ไพเราะนิสัยอ่อนแอ แต่นอกจากเล่นพินได้ดีแล้ว ที่จริง เขาหัวช้าไปหน่อย เรียนไม่ค่อยเก่ง แต่เขาก็ไม่ได้ชอบ แต่ตระกูลฉินทำเช่นนี้ไม่ได้ ใช่ จะถูกตี อะไรนะ ฉินซู ตีเขาด้วยเหรอ ใช่ ไม่มีสิ่งที่ไม่ขัดหูขัดตาเขา เป็นเพราะเขา คุณชายรองค่อยๆเปลี่ยนไป นับวันยิ่งไม่พูดไม่จา ยิ่งไม่คล่องแคล่ว บางครั้ง แม้แต่พินก็เล่นไม่ได้ เพราะมือถูกไม้บรรทัดตีจนบวม แบบนี้ก็ช่าง ฉินซูยังทุบพินของเขา เพราะแบบนี้ข้าถึงปะทะกับเขา เลยถูกไล่ออกจากจวน จากนั้นล่ะ เจอฉินหวันอีกทีเมื่อไหร่ วันนั้น เขาอุ้มพิน เสื้อผ้าถูกฉีกขาด เดินหน้าบวมปูดไปมา จนข้าเกือบจำไม่ได้ ข้าถึงได้รู้ว่า เขาถูกไล่ออกจากบ้าน ถูกทวงหนี้จนไร้ที่ไปถึงมาหาข้า ข้าทั้งโมโหทั้งปวดใจ ข้าจึงขังเขาไว้ในห้อง ขังไว้7 วัน ช่วยให้เขาเลิกยา ยังช่วยใช้หนี้จนหมด ด้วยพินเหรอ พินคันนั้นสำหรับเจ้า น่าจะพิเศษเช่นกัน เทียบกับคนแล้ว แค่พินจะเป็นอะไร ข้าพาเขาไปอยู่ ในเรือนนอกของเขา ปลูกดอกไม้ทีละต้น เลี้ยงปลา ปลูกไม้ไผ่ ค่อยๆ เปลี่ยนที่นั่นให้เหมือนที่ที่คนอยู่ ข้าชอบคุณชายรอง คุณชายรองก็ชอบข้า เขาบอกจะแต่งกับข้า เป็นสามีของข้า ที่แท้ คนในสำนักบัณฑิตหลวงบอกเขาแต่งงานแล้ว ไม่ใช่คำโกหก แต่คุณชายรอง ก็ถูกฆ่าอยู่ดี หลังจากเขาหายดี ไปขอให้หงหลูซื่อเห็นใจ กลับไปบ้าน ได้เจอฉินซู เขาอยากให้ฉินซูยกโทษให้ คุณชายรองเขาไม่ได้หวังอะไร เขาแค่หวังว่าตอนแต่งงานกับข้า ฉินซูจะเป็นพยานให้ คุณชายรองไม่อาจลืมความกตัญญูต่อผู้อาวุโส เขาเป็นคนจิตใจดีแบบนี้แหละ แต่ฉินซูไม่สนใจเลย ข้าคิดว่าไม่เป็นไร ขอแค่เราใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ ก็เพียงพอแล้ว แต่มีวันหนึ่ง คุณชายรองบอกว่า
เขาอยากทบทวนบทเรียนกับสำนักบัณฑิตหลวง เขาต้องการชื่อเสียง เพื่ออนาคตของพวกเรา เขาอยากให้ฉินซูยอมรับในตัวเขา เขาจะตั้งใจอ่านตำรา ข้าก็สนับสนุน เลยไม่ได้ไปรบกวนเขาที่เรือนอีก ผ่านไปสักพัก ข้าก็ยังไม่วางใจไปเยี่ยมเขาที่เรือน กลับพบว่าเขาหลอมยาอยู่ ผงยา5 สี ใช่ เขาหลอกข้า ข้าโมโหจนจะเป็นบ้า ข้าถามว่าทำไมต้องโกหก เขาบอกพอเขากลับบ้าน ตู้เฉิงกับพ่อค้ายานั่นก็รีบมาหา พวกนั้นบังคับให้เขาหลอมยา ไม่งั้นอาจส่งผลกับข้า จะขับข้าออกจากสันตู เพื่อไม่ให้เจ้าได้รับบาดเจ็บ จึงยอมทำตาม ไม่ใช่แค่นี้ ฉินหวันคิดจะหนี แต่ถูกจับกลับมามัดไว้ในเรือน อย่างกับสุนัข พวกเขาไม่ยอมปล่อย จนกว่าเขาจะยอม หลังจากที่ข้ารู้ต้นเหตุ ข้าก็อยากพาเขาหนี พาเขาออกจากเรือน ออกจากสันโต แต่ในตอนนี้ฉินซูก็มาอีก พวกท่านคิดไม่ถึงแน่ ราชบัณฑิตที่น่าเกรงขาม คำพูดสกปรกไม่น่าฟังแค่ไหน เขายังให้ฉินหวันด่าข้าด้วย แล้วฉินหวันทำยังไง เขาให้ข้าไป ให้ข้าออกจากสันตู นี่เป็นของเจ้า ใส่หัวไป คุณชายรองทำไมถึงทำเช่นนี้ ทำลายมันซะ ไป ไป ใส่หัวไป รีบใส่หัวไป ใส่หัวไป ใส่หัวไปซิรีบใส่หัวไป หลังจากที่ข้าไป ด้านหนึ่งก็ทุกข์ใจ ด้านหนึ่งก็คิดถึงคำพูดของเขา สวยทั้งนั้นเลยนายท่านฉินหวันหลอมยาสำเร็จแล้วเหรอ ข้าพอเข้าใจอะไรบ้าง ก็เลยว่ากลับไป เป็นเขานี่เอง เพื่อจะบังคับให้เขาหลอมยา ข่มขู่ข้ายังไม่พอ ยังถึงกับบังคับให้เขาเสพยาอีก คุณชายรองเคยบอกข้าว่า หากเขาเสพอีกก็จะฆ่าตัวตาย ข้าให้เขารักษาคำพูด แต่ใครจะคิด เขาจะทำแบบนั้นจริงๆ ตอนนั้นข้าเห็นคุณชายรอง ไม่มีความเศร้าโศกเลยสักนิด มีแต่ความเกลียด เจ้าถึงได้แก้แค้น ตอนแรกแค่รู้สึกแปลกๆ ทำไมพอฉินหวันเพิ่งกลับบ้าน ตู้เฉิงกับพ่อค้ายาคนนั้นก็มาถึงเลย ข้าไปหาตู้เฉิง ใช้ยาที่ฉินหวันทิ้งไว้ล่อให้เขาพูด คิดไม่ถึงจริงๆ คนที่บงการตู้เฉิงกับพ่อค้ายานั่น เดิมทีคือฉินซู และตอนแรก คนที่ให้ฉินหวันเสพยา ก็คือฉินซู ตอนที่กลัวก็กินมันซะ อ๋อ สิ่งที่ให้ฉินหวันกิน คือผงยา5 สีที่เขามักเสพ และพอฉินหวันออกจากบ้าน ก็จับตาดูฉินหวันตลอด ตู้เฉิงเป็นสายของเขา และพ่อค้ายานั่นคือคนที่ปกติปรุงยาให้กับเขา เดรัจฉานเลวเยี่ยงเดรัจฉาน เป็นฉินหวันที่ยังโง่ เขาคิดมาตลอดว่า ฉินซูหวังดีกับเขา ต่อให้เขาออกจากบ้านปรุงยาด้วยตัวเอง นั่นก็เพราะเพื่อใช้รักษาตัวเอง แต่ที่จริงแล้ว เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย แล้วยารักษานั่น เดิมทีก็คือพิษ เจ้าคือยารักษาฉินหวัน ฉ
ฉินซูแค่อยากควบคุมฉินหวัน ถึงใช้วิธีโหดร้ายเช่นนี้ เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลย คนแบบนี้สมควรตายจริง ข้าไม่ได้ฆ่าพวกเขาข้าโรยยาในผ้าเช็ดหน้าให้ตู้เฉิงเขาก็กินเองเซียนใหญ่เจ้าหายาไม่เจอและแย่งพินไป พวกเขาบอกยานั่นคือ ยาเซียนวิเศษสินชูก็คิดแบบนี้ งั้น ยาเนพินคือยังไงกัน ข้าบอกพวกเขาว่า ยาซ่อนอยู่ในพิน พวกเขาถึงจะยิ่งเชื่อว่า ฉินหวันหลอมยาได้สำเร็จ แล้วก็แย่งกันไปกิน เราหัวหน้าทั้งสอง แต่เท้าฉินซู ท่านราชบัณฑิต เสียชีวิตแล้ว ฮะ ไม่ใช่ยารักษา เป็นยาพิษ 这世界尽头的光亮，在那乌云之上的远方，黑暗的中央，我跨过蛮荒，找寻它光芒。 คนในภูเขา เปรียบดัง ดอกรุ่งรั่วอ่า 我在长夜流浪，也幻想，等不到天亮，也无需彷徨，有你心中的太阳。每当地上的人睁开双眼，真正仰望，为民的恒星的微光，是多少愿望，用同一个声音在歌唱。 นกจุยจิวขันเรียกคู่ อยู่บนเกาะแก่งกลางแม่น้ ๆ สตรีโฉมงาม เจ้าเป็นที่หมายปอง กรอนดี สุดท้ายก็ไขคดีได้ ต้องพึ่งรองหัวหน้าสร้างกวน ถึงได้เบาะแสมากมาย คดีนี้อย่ายกให้ข้าคนเดียว ทั้งคดีนี้ เพราะได้อาลีบาบาช่วย ยกให้เขาเถอะ ข้า ฟังนะ ข้ารู้ว่าเจ้าทำอะไรกับคนปล่อยกู้ ข้าแค่ใช้เงินนิดหน่อย ก็แค่น้ำมาคลองเกิด น้ำมาคลองเกิด โอ้ เจ้าสมบัติสำนวน